คุณต้องใช้จิตวิญญาณเข้าใส่ด้วยเขาเป็นนักแสดงเลยเราก็กระแลงเขาด้วยต้องเอาเข้าใส่ไปเขาด้วยการแสดงต้องให้ดีต้องให้กระชับหนักแน่นเนี่ยคือเอกลักษณ์ของละครหน้าพระลาละครชาตรีนะเมืองเพชรน่ะพอมาในเรื่องของดนตรีโอ้จังหวะเนี่ยนะคะแค่ขึ้นมาแล้วกองตุ๊กรู้สึกว่าสนุกสนานนะถามว่าคนซึมเศร้ามาคนป่วยมาได้ยินเสียงดนตรีเสียงเพลงก็สนุกแล้วบวกกับแม่ครูที่ส่งเสียงร้องแบบนั้นแล้วก็ทั้งโรงเนี่ยมันตลกอบอวลไปด้วยความบันเทิงความสนุกสนานนะคะทีหนังกระแหลงก็จะร้องเพลงสากลคนดูขอเพลงหน่อยคนที่ขอเพลงหน่อยแล้วก็ใช้กลองนี่แหละสอดคล้องเข้าไปแต่ละหน้าเข้าไปมันก็มองดูดีเขามองกระชับขึ้นไปแต่โบราณเขาไม่มีหรอกนะโบราณเขาจะมีลำมะนาเล็กด้วยใบเล็กเขาเรียกลำมะนากองลำมะนาน่ามีเครื่องร่างก็โบราณก็มีปีกองตุ๊กแล้วก็โทนแล้วก็โบราณเรียกแพงนะแพงเพราะฉาบยังไม่เกิดแล้วก็ชิงกลับเนี่ยเครื่องรางนี่สมัยนี้มันขนปีมันหายากขนปีไม่ค่อยมีเขาก็เลยอาระนาดเข้าแทนปีคืออาระนาดเนี่ยเข้าแทนมันหาง่ายกว่าอาระนาดจะหาง่ายกว่าขนปีกลับนี่คือใช้ไม้ไผ่แล้วต้องใช้ไม้โขนสอคำว่าโขนสอนี่ข้อมันทีมันจะไม่แตกง่ายเขาก็เลยต้องเรียกว่าไม้โขนสอละครชาตรีเนี่ยถ้าเป็นโบราณเนี่ยมันจะมีโรงสำหรับเล่นละครชาตรีโดยตรงนะก็จะมีผูกเสากลางโรงขึ้นหุ้มผ้าและผูกใบไม้มงคลแล้วเอาซองคลีนี่ผูกตรงกลางเป็นกลางเสากลางโรงนะเสากลางโรงถ้ามาจากอิทธิพลของพราหมณ์โบราณอยู่ในนาฏยศาสตร์เนี่ยพูดถึงเสากลางโรงเป็นที่สถิตของพระอินทร์ที่มาปกป้องโรงละครแล้วก็มีการผูกธงที่เรียกว่าธงชละในคัมภีร์นาฏยศาสตร์เนี่ยผูกธงนั้นน่ะเดิมของไทยเนี่ยเดิมก็มีการเสียบธงหรือผูกใบไม้มงคลเข้าไปหรือการหุ้มผ้าขาวเข้าไปเรียกว่าเสากลางโรงเนี่ยคือการบูชาพระอินทร์ที่สถิตอยู่เสากลางโรงที่คอยปกป้องโรงละครตามคัมภีร์นาฏยศาสตร์ภายหลังองค์ความรู้เรื่องนี้มันหายไปแล้วความชาตรีเมื่อไปเล่นข้างนอกก็ไม่ต้องปลูกโรงเจ้าภาพหาไปเล่นเนี่ยบางทีเล่นกับพื้นปูเสื่อเล่นเฉยๆก็ได้ไม่ต้องปลูกโรงใหญ่ใช่ไหมเล่นได้ทุกที่ก็เลยเอาซองคลีนี่ไปตั้งหน้าโรงแล้วก็บูชาซองคลีแทนเสากลางโรงซองคลีคืออะไรซองคลีคือถังที่เป็นหวายเนี่ยใส่อุปกรณ์การแสดงผูกไว้กับเสากลางโรงไว้สำหรับอุปกรณ์ตัวละครจะเล่นเมื่อไหร่ก็ไปหยิบเอาแส้ม้าหยิบเอากระบองที่ซองคลีมาเล่นอีกอันนึงที่ขาดไว้คือมีเตียงแต่ว่าละครชาตรีอาจใช้ตังใช้อื่นๆเป็นตัวแทนของละครชาตรีก็ได้แต่ปัจจุบันเวลาเขาไปเล่นเขาไม่ต้องมีฉากมีกั้นเข้าไปเล่นกับพื้นเฉยๆได้ทุกที่แหละลูกทุกสถานที่ที่ให้เราแสดงทุกสถานที่แต่เราก็ต้องดูด้วยไม่ใช่ว่าไปแสดงทรงเดชทำยังไงให้เป็นโรงละครต้องถือโบราณไว้ว่าไปเล่นโคนต้นไม้ฉันไม่มีโรงคุณมีร่มสักคันไหมล่ะให้เป็นโรงอ่ะอย่างเอาพ่อแก่ไปตั้งที่โคนต้นไม้อ่ะกลางร่มให้พ่อแก่ยังถือว่าเป็นโรงละครแล้วพ่อแก่อยู่ในโรงละครเราเล่นข้างนอกมันต้องมีไม่มีร่มเลยผ้าสิคะคุณผ
ผ้าเต้นอะไรบางๆไม่มีนะผ้าแค่เม็ดเดียวมาขึงไว้ก็นั่นคือโรงละคร ละครชาตรีเนี่ยครูบอกเลยว่ารับอิทธิพลเครื่องแต่งกายจากละครนอกโบราณละครนอกเข้าไป เครื่องแต่งกายถึงแต่งอย่างละครนอกไม่เหลือเขาความเป็นโนราแล้ว แต่ละครชาตรีชาวบ้านแต่งยืนเครื่องเขาเรียกว่าแต่งยืนเครื่องคือตัวพระก็มีชดามงกุฎนุ่งหางหงส์เหมือนกับละครนอกตัวนางก็ห่มสบายนางนุ่งจีบใส่เครื่องประดับใส่รัดเกล้าใส่มงกุฎใส่ยอดหรือใส่หัวยักษ์ต่างๆแต่ตัวตลกเนี่ยก็แต่งแค่ง่ายๆ คือนุ่งจงกระเบนสวมเสื้อคอกลมนะหรือเอาผ้าขม้าพาดไหล่พาดบ่าต่างๆหรือจะมีถ้าเล่นเป็นฤาษีก็มีพิเศษหน่อยเอาผ้าเหลืองมาเล่นกลุ่มนี้เขาจะเตรียมของเขาไปเอง ตัวผ้าก็มีสนับเผานุ่งสนับเผาแล้วก็ผ้าพอกนี่คือสมัยเก่าอ่ะมันจะเป็นผ้านุ่งลูกพับยาวๆแล้วก็ป้ายมาตรงนี้ แล้วก็ใช้ผ้านุ่งของเราเนี่ยผูกแล้วก็หยิบขึ้นมาเสียบสมัยโบราณแต่สมัยนี้ใช้ผ้าผืนเดียวผืนใหญ่ แล้วก็เหน็บไว้เป็นผ้าพอกผ้านุ่งเสร็จใส่เจนบาทพอใส่เจนบาทอันล่างเสร็จแล้วร้อยตัวเสื้ออินทนูกนกนวมคอสังวานเข็มขัดหัวเข็มขัดข้อมือข้อเท้าหัวบัวจะเป็นอย่างนั้นส่วนตัวนางก็จะร้อยเสื้อในนางร้อยเข็มขัดเสร็จก็นุ่งผ้าถุงเมื่อก่อนนุ่งผ้าถุงเราจะต้องกรีดเองแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เป็นสำเร็จแล้วก็ห่มผ้านางแล้วก็ใส่นวมใส่ตังหูมีข้อมือมีข้อเท้าเข็มขัดหัวเข็มขัดครบชุด นางกำลังแต่งสบายเป็นกระโปรง แล้วก็เป็นผ้านุ่งแล้วก็พับหรือว่าตัดให้มันเป็นระบายเป็นกระโปรงเป็นซุ่มๆแล้วก็ใส่เสื้ออะไรก็ได้ที่มันเป็นรูปไม้หรือว่าเสื้ออย่างเงี้ยบางครั้งก็ต้องใส่ได้ถ้ามันไม่มีใช่ไหมก็ใส่แล้วก็แต่งหน้าวาดหน้าอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูแบบว่าสีสันหน่อย ในยุคหนึ่งเขาเรียกเครื่องกำมะลอคือเครื่องละครที่ไม่ใช่เครื่องละครที่มีแบบแผนตามหลักวิชาการดังนั้นนาฏศิลป์อะไรเงี้ยจะเรียกว่าเครื่องกำมะลออาจจะมีความละเอียดอ่อนน้อยกว่าราคาย่อมเยาวกว่า แต่ในความรู้สึกณเวลานี้สวยคุณต้องบอกว่าสวยด้วยอะไรสวยด้วยภูมิปัญญาที่เขาสามารถปักวัสดุที่ว่าแผ่นใหญ่ๆทำไงมันอ่อนช้อยเป็นลายกระหนกได้เนี่ย เมื่อก่อนอ่ะมันก็ลายเหมือนกรมศิลป์เมื่อก่อนก็มีดอกจอกกรมศิลป์ก็มีดอกจอกนะมีลายดอกจอกมีลายอะไรต่ออะไรมาทีหลังเนี่ยมาที่สมัยเก่าอ่ะสมัยก่อนเพชรบุรียังใช้เครื่องดิ้นนะเรื่องพลาสติกไม่มีเรื่องพลาสติกนี่มันมาทีหลังตอนที่นี่รุ่นแล้วเมื่อก่อนเนี่ยจะปักดิ้นแม่ปักเป็นเนี่ยขึงสะดึงมันจะมีพาดใช่ไหมสมัยก่อนเขาจะใช้ตะปูตอกบ้างอะไรบ้าง แต่สมัยเนี้ยมันจะมีปืนยิงเนี่ยยิงแม็กเอาแม็กยิงดึงแล้วก็มาวาดตารางตีเราต้องนึกก่อนว่าเราจะลงลายอะไรเราจะทำแบบไหน เราก็ไม่รู้ไปเอาลายที่ไหนบางทีก็มองตามวัดบ้างอะไรสำหรับพี่มองว่าอย่างนี้บางทีพี่ก็คิดเองจินตนาการเองนี่พี่ก็จินตนาการเองวาดเองทำเอง แล้วแต่จะวาดลวดลายต้องปักแบบนี้เดินอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเดินเส้นขึ้นมาแบบนี้ใส่เลื่อมแบบนี้คว่ำหรือว่าหงายเราจะทำแบบไหน ภายหลังเนี่ยกลุ่มละครชาตรีที่เล่นละครชาตรีมาเนี่ยพอเขาอาวุโสมากยิ่งขึ้นเนี่ยเขาก็ผันตัวเองไปเป็นผู้รับจ้างสร้างเครื่องละครหรือสร้างเครื่องโขนเป็นอาชีพสำรองกลุ่มนี้ก็มีความชำนาญในการแต่งเครื่องคือเดิมเล่นละครอยู่แล้วแต่งตัวเองอยู่แล้วต่อมาก็ฝึกเป็นอาชีพเสริมในการแต่งเครื่องละครด้วย อย่างแม่มีอาชีพเสริมคือปักเครื่องละครแม่ก็ค้าขายด้วยนะ
ทุกอย่างคือแม่เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่ง อย่างละครอ่างทองมาสั่งที่เรา อย่างจันทบุรีก็มาสั่งที่เรา เราชอบให้เครื่องละครสวยๆแล้วก็เอาราคาที่พอไปกันได้ เขาได้ใส่เครื่องใหม่แล้วก็มีความสุขสั่งเครื่องใครโอ้บ้านยายแต๋วนี่นาเราก็มีความสุขกับตรงนี้ อยากเห็นว่าเสร็จแล้วเนี่ยฝีมือเรานะ เสร็จแล้วมันสวยแค่ไหนเนี่ยเราทำเลยมันภูมิใจเข้าใจไหมเวลาใครไปใส่อุ้ยเนี่ยเราทำเราฝีมือเรา แล้วคนทำหายากตอนเนี้ยไม่ค่อยมีใครทำหรอกเด็กรุ่นหลังอะบางทีนั่งงานเล่นเงี้ยอยากหาใครมาช่วยทำไม่มีใครทำได้